ย้อนเวลาไปในอดีตเช้าวันที่19พฤษภาคมปี1780รุ่งอรุณเหนือภูมิภาคนิวอิงแลนด์ในสหรัฐอเมริกาปกติทุกเช้าในภูมิภาคนี้มักจะมีแสงแดดสีเหลืองแต่ว่าเช้าวันนี้ท้องฟ้ากลับกลายเป็นสีแดงและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองขุ่นมัวและในช่วงสายถึงเที่ยงความมืดก็เพิ่มมากขึ้นแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่จนหลายแห่งต้องจุดเทียนและบางบันทึกระบุว่ามองวัตถุใกล้ตัวได้ยากมีรายงานว่าน้ำฝนและผิวน้ำบางแห่งมีเขม่าเท่าหรือคราบดำปนอยู่ผู้คนในยุคนั้นต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวคุกเข่าสวดมนต์และเชื่ออย่างหมดใจว่าวันพิพากษาได้มาถึงแล้วมาวันนี้ผ่านไปกว่า2 ศตวรรษปรากฏการณ์นี้ได้รับการคลี่คลายด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และร่องรอยจากธรรมชาติคลิปนี้จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปค้นหาความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์ที่ทำให้เวลากลางวันกลายเป็นกลางคืนหรือ Dark Day ในปี 1780 กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่18เป็นช่วงที่โลกยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของยุคน้ำแข็งน้อยซึ่งทำให้สภาพภูมิอากาศมีความสุดขั้วฤดูหนาวในช่วงปี 1779 ถึง 1780 นั้นยาวนานมากหิมะตกทับถมหนาหลายฟุตและอากาศหนาวจัดจนอ่าวหลายแห่งกลายเป็นน้ำแข็งโดยในช่วงฤดูหนาวปี 1779 ถึง 1780 ถือเป็นหนึ่งในฤดูหนาวที่หนาวเย็นที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งอุณหภูมิที่ลดต่ำอย่างรุนแรงได้ทำให้น้ำในอ่าวนิวยอร์กจับตัวเป็นน้ำแข็งหนาจนสามารถเดินเท้าข้ามได้แต่เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมสภาพอากาศกลับพลิกผันมาอบอุ่นและแห้งแล้งผิดปกติซึ่งในช่วงหลายวันก่อนถึงวันที่19พฤษภาคมปี 1780 นั้นชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในชั้นบรรยากาศท้องฟ้ามีหมอกควันปกคลุมหนาทึบดวงอาทิตย์ที่เพิ่งขึ้นมีสีแดงขณะที่ดวงจันทร์ในยามค่ำคืนก็สะท้อนแสงสีชมพูแดงอย่างน่าประหลาดเช้าวันที่19พฤษภาคมปี 1780 ท้องฟ้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีทองเหลืองขุ่นมัวอากาศนิ่งสงบและจู่ๆในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาความมืดมิดก็เริ่มแผ่ขยายปกคลุมทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ภายในเวลาไม่นานท้องฟ้าก็มืดสนิทจนชาวนิวอิงแลนด์ต้องจุดเทียนไขเพื่อทำกิจวัตรประจำวันและรับประทานอาหารกลางวันซามูเอล เทนเน่ผู้เห็นเหตุการณ์ได้อธิบายความมืดในวันนั้นว่ามืดมิดราวกับว่าดวงดาวทุกดวงในจักรวาลถูกดับแสงลงกระดาษสีขาวที่ถืออยู่ห่างจากดวงตาเพียงไม่กี่นิ้วก็มองไม่เห็นไม่ต่างจากผ้าสีดำสนิทขณะที่ความผิดปกติทางระบบนิเวศก็เกิดขึ้นทันทีนกที่เคยร้องในตอนเช้าบินกลับรังกบและแมลงกลางคืนเริ่มส่งเสียงร้องวัวและสัตว์เลี้ยงในไร่นาเดินกลับเข้าคอกและที่น่าตกใจคือฝนที่ตกลงมาในช่วงเวลานั้นกลายเป็นสีดำเหนียวหนืดมีกลิ่นเหม็นไหม้คล้ายขี้เถ้าและเศษใบไม้แห้งเกรียมลอยเป็นคราบหนาบนผิวน้ำสภาพแวดล้อมทั้งหมดถูกกลืนกินด้วยความมืดมิดที่ยาวนานกว่า14ชั่วโมงสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วภูมิภาคสำหรับผู้คนในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ซับซ้อนได้ความไม่รู้ย่อมนำมาซึ่งความหวาดกลัวชาวนิวอิงแลนด์จำนวนมากซึ่งเติบโตมากับความเชื่อทางศาสนาอย่างเคร่งครัดต่างตีความเหตุการณ์นี้ว่าคือวันพิพากษาพวกเขานึกถึงคำทำนายในพระคัมภีร์ไบเบิลที่กล่าวถึงดวงอาทิตย์ที่จะมืดมิดและดวงจันทร์ที่จะกลายเป็นสีเลือดก่อนวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงผู้คนทิ้งเครื่องมือทำกินคุกเข่าสวดมนต์ตามท้องถนนและแห่กันไปที่โบสถ์จนแน่นขนาดท่ามกลางความหวาดกลัวนี้มารดาแอนลีผู้นำลัทธิเชคเกอร์เริ่มเปิดเผยคำสอนต่อสาธารณะในช่วงวันมืดมิดเหตุการณ์นี้จึงเกี่ยวโยงกับจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่ของลัทธิเชคเกอร์ในอเมริกาทว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังตื่นตระหนก
กลับมีตำนานแห่งความกล้าหาญและลัทธิเหตุผลนิยมปรากฏขึ้นที่สภานิติบัญญัติแห่งรัฐคอนเนตทิคัตโดยท่ามกลางความมืดมิดที่เข้าปกคลุมอาคารสภาสมาชิกหลายคนเกิดความหวาดกลัวและร้องขอให้เลื่อนการประชุมออกไปเพราะเชื่อว่าวันสิ้นโลกมาถึงแล้วแต่มีเรื่องเล่าว่าอับราฮัม ดาเวนพอร์ตสมาชิกสภาที่ปรึกษาแห่งคอนเนตทิคัตเขาลุกขึ้นกล่าวโดยมีใจความว่าวันพิพากษาอาจกำลังใกล้เข้ามาหรือไม่เป็นก็ได้หากไม่เป็นเช่นนั้นก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องเลื่อนการประชุมแต่หากเป็นเช่นนั้นจริงข้าพเจ้าก็ขอให้พระเจ้าพบว่าข้าพเจ้ากำลังทำหน้าที่ของตนอยู่จากนั้นเขาจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่นำเทียนเข้ามาและดำเนินการประชุมพิจารณาร่างกฎหมายประมงต่อไปภายใต้แสงเทียนการกระทำของอับราฮัม ดาเวนพอร์ตได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดเดี่ยวและการยึดมั่นในหน้าที่ในขณะเดียวกันที่เมืองเซเลมกะลาสีเรือกลุ่มหนึ่งกลับไม่ได้สนใจเรื่องวันสิ้นโลกพวกเขาออกไปดื่มสุราเมาไม้และร้องตะโกนหยอกล้อผู้คนตามท้องถนนถือโอกาสปลดแอกตนเองออกจากกฎเกณฑ์ทางสังคมชั่วคราวเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงตำนานปรัมปราแต่ได้รับการยืนยันผ่านบันทึกทางประวัติศาสตร์ของบุคคลสำคัญมากมายนายพลจอร์จวอชิงตันซึ่งกำลังตั้งค่ายทหารอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกาได้บันทึกถึงเมฆสีแดงสลับความมืดมิดไว้ในบันทึกประจำวันของเขาระหว่างที่กองทัพภาคพื้นทวีปตั้งฐานอยู่ที่บริเวณมอริสทาวน์ทางด้านอบิเกล อดัมส์สตรีหมายเลข2แห่งสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมาก็ได้เขียนจดหมายถึงเจมส์ โลเวลโดยบรรยายถึงบรรยากาศที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดแห่งอียิปต์และเรียกร้องให้นักปราชญ์ทางวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นช่วยกันหาคำตอบนอกจากนี้ศาสตราจารย์ซามูเอล วิลเลียมส์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและนักปรัชญาธรรมชาติมือสมัครเล่นอีกหลายคนได้พยายามจดบันทึกค่าความกดอากาศอุณหภูมิและรวบรวมหลักฐานต่างๆอย่างเป็นระบบโดยศาสตราจารย์ซามูเอล วิลเลียมส์ได้สังเกตและบันทึกว่าความมืดเริ่มก่อตัวและเคลื่อนตัวมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาในเวลาต่อมาการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการวางรากฐานการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์ในสหรัฐอเมริกาตลอดระยะเวลากว่า200ปีหลังเกิดเหตุการณ์มีการเสนอทฤษฎีมากมายเพื่ออธิบายปรากฏการณ์วันมืดมิดตั้งแต่เรื่องดาวหางพุ่งชนสุริยุปราคาไปจนถึงการระเบิดของภูเขาไฟอย่างไรก็ตามบันทึกทางดาราศาสตร์ยืนยันแน่ชัดว่าไม่มีสุริยุปราคาเกิดขึ้นในบริเวณนั้นในช่วงวันเวลานั้นส่วนทฤษฎีภูเขาไฟระเบิดแม้ในทศวรรษนั้นจะมีภูเขาไฟระเบิดหลายแห่งทั่วโลกแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดที่เชื่อมโยงกับความมืดระดับภูมิภาคที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในนิวอิงแลนด์ได้โดยตรงนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจึงพยายามทำลายความเชื่อที่คลาดเคลื่อนเหล่านี้และต้องการเข้าใจกลไกของสภาวะภูมิอากาศในอดีตเพื่อใช้เป็นบทเรียนสำหรับอนาคตและแล้วคำตอบที่โลกรอคอยมานานกว่า227ปีก็ได้รับการค้นพบในปี 2007 โดยเอริน แมคเมอรีไมเคิล สแตมบอร์ ริชาร์ด กาเอตและแดเนียล เดย์ตีพิมพ์งานในวารสาร International Journal of Wildlife โดยประสานบันทึกประวัติศาสตร์กับหลักฐานแผลไฟในวงปีไม้เพื่อชี้ว่าไฟป่าเป็นแหล่งกำเนิดที่เป็นไปได้มากของเหตุการณ์พวกเขาใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าลุกขการวิทยาหรือการอ่านข้อมูลจากวงปีของต้นไม้ซึ่งทำหน้าที่เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสภาพแวดล้อมเอาไว้ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ลงพื้นที่สำรวจป่าโบราณและวิเคราะห์ต้นสนแดงที่มีอายุยืนยาวและเมื่อเจาะลึกลงไปในวงปีของต้นไม้พวกเขาก็พบหลักฐานสำคัญคือแผลเป็นสีดำที่เกิดจากการถูกไฟแผดเผาอย่างรุนแรงในเซลล์ท่อน้ำเลี้ยงของวงปีต้นไม้ซึ่งตรงกับช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี 1780 อย่างพอดิบพอดีร่องรอยเหล่านี้ถูกพบในอุทยานประจำจังหวัดอัลกอนควินในรัฐออนแทรีโอประเทศแคนาดารวมถึงป่าอีกหลายแห่งในอเมริกาเหนือโดยอุทยานแห่งชาติอัลกอนควินแห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่มีขนาดกว้างใหญ่ถึงประมาณ 2,955 ตารางไมล์หรือคิดเป็นพื้นที่ประมาณ 4,781,190 ไร่ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นจึงไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแต่ว่าเป็นไฟป่าขนาดมหึมานอกจากนี้เมื่อนำวงปีของต้นไม้มาประกอบกับบันทึกทางอุตุนิยมวิทยาในอดีตภาพจิ๊กซอว์ก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอีกเพราะฤดูหนาวที่หนาวจัดของยุคน้ำแข็งน้อยตามมาด้วยความแห้งแล้งอย่างหนักในฤดูใบไม้ผลิทำให้ป่าไม้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีผนวกกับวัฒนธรรมตัดและเผาของชาวอาณานิคมยุคบุกเบิกที่ต้องการถางพื้นที่ทำกิน
เมื่อไฟป่าขนาดใหญ่ปะทุขึ้นในแคนาดากลุ่มควันปริมาณมหาศาลถูกพัดพาด้วยกระแสลมกรดและร่องความกดอากาศต่ำข้ามพรมแดนมาไกลหลายร้อยไมล์ก่อนจะถูกกดทับด้วยหมอกหนาจากมหาสมุทรเหนือชั้นบรรยากาศนิวอิงแลนด์ที่ปกปิดที่แสงอาทิตย์จนไม่อาจทะลุผ่านได้ขี้เถ้าและเขม่าวควันที่ชาวบ้านสังเกตเห็นในน้ำฝนก็คือเศษซากของขี้เถ้าและเขม่าวควันจากป่าแคนาดาที่ถูกเผาผลาญนั่นเองเมื่อมองกลับมายังโลกปัจจุบันภาพของท้องฟ้าที่กลายเป็นสีส้มและมืดมิดไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเราผ่านเหตุการณ์ไฟป่าในประเทศแคนาดาที่ส่งกลุ่มควันหนาทึบที่มาบดบังมหานครนิวยอร์กจนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงในปี 2023 รวมถึงวิกฤตฝุ่นควันและ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกตลอดจนเหตุการณ์ไฟป่าในประเทศออสเตรเลียที่ควันไฟลอยข้ามมหาสมุทรและหมุนเวียนไประยะทางไกลในซีกโลกใต้สถิติและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าสภาวะโลกร้อนกำลังทำให้ฤดูไฟป่ายาวนานขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นรายงานจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติระบุข้อมูลแนวโน้มในอนาคตว่าเหตุการณ์ไฟป่าขั้นรุนแรงทั่วโลกจะเพิ่มขึ้น14%ภายในปี 2030 30%ภายในปี 2050 และ50%ภายในปี 2100 ซึ่งเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่มนุษยชาติต้องเร่งหาทางออกเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ